ระโดดเราต้องกระโดดข้ามคลื่นให้ดูพี่นัทเขาเล่นอยู่กระโดดแบบว่าข้ามคลื่นเลยเราเอาใจช่วยพอยังไม่เล่นยังไม่ลงเดี๋ยวว่าสักพักเดี๋ยวจะไปพายเรือแล้วจะไปเล่นตรงไปดูตรงเกาะเล็กๆอะค่ะอันนั้นน่ะจะมีปลาเยอะๆไปภูเก็ตเนาะไปภูเก็ตก็ถ้าเจี๊ยบนั่งเครื่องมาก็จากกรุงเทพเลยชั่วโมงเดียวอะถึงแล้วอันนี้เราขับรถมาเขาเล่นอยู่ตรงนั้นอะคนเดียวเสียแฟนเรามาตีโป่งกันไหมตีโป่งจำได้ปะอะไรนะเอาว่าถูกแล้วตีอย่างเงี้ยเอาไปกดอะไรผิดเมื่อกี้เนี่ยเวลาที่แบบถ่ายรูปเยอะๆอะคือว่าเนี่ยมันใช้รีโมทนี่ไงขาตั้งกล้องแล้วก็รีโมทมันเลยแบบว่ามันเลยถ่ายไวแบบว่าพอเราจะถ่ายที่บ้านเราก็แช่อะไรอย่างเงี้ยอายเขาเหรอไม่ต้องอายหรอกลงเลยเอาเขาเรียกอะไรเอาโป่งลงเลยแบบว่าหรือว่าจะเอาแกลลอนดีล่ะจำได้ไหมไม่มีห่วงยางเนาะเมื่อก่อนใช้แกลลอนเอาเดี๋ยวแม่จะไปดำน้ำแล้วดีกว่าพี่นัทอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวชวนพี่นัทไปดำน้ำดีกว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะเนี่ยเขาเล่นน้ำเทียบเลยดูดีเขาใส่ชุดสวยงามเล่นน้ำเลยนะลาตรีมากนะเดี๋ยวไปดำน้ำ